อุ้ยมันเป็นชิโซะนี่ต้นชิโซะค่ะเก็บเม็ดสิหรือว่าเขาเก็บเม็ดมันไปหมดแล้วอ่ะเม็ดมันมีหรือเปล่าไม่รู้ไม่มีแสดงว่าเม็ดมันร่วงลงไปร่วงหมดแล้วค่ะเขาถึงเอามาทิ้งเดี๋ยวดูกันไม่เห็นไม่เป็นไรที่อัพสเตทยังมีบ้านอยู่อีกหลังหนึ่งที่เขามีเยอะเลยค่ะเขามีเยอะเลยหูดอกสีเหลืองๆนั้นสวยมากนี่ไงเขาปลูกสีม่วงเหมือนกันปลาหายไปหมดแล้วค่ะเพราะยังอยู่ผักอันนี้ไม่งามแล้วค่ะผักผักพายอุ้ยผักพายดูสิว่าออกมาได้ผักพายเข้าตาข่ายครอบเข้าตาข่ายคลุมสระน้ำแต่ว่าปลากระโดดออกปลาครับจะไม่เดินไปดูลิ้นจือแล้วค่ะเพราะว่าลิ้นจือคงไม่เกิดแล้วแหละอันนี้ต้นนั้นนะคะต้นเขาเรียกว่าลูกไม้ญี่ปุ่นป่าเสียดายมันไม่ใช่เกากี้เม็ดมันใบมันเนี่ยค่ะใบมันจะเปรี้ยวเวลาเดินป่ากระหายน้ำให้เก็บใบมากินแต่ที่เขาปลูกประดับใบจะเป็นสีนี้ถ้าอยู่ในป่าใบมันจะเป็นสีเขียวอันนี้ต้นอะไรเนี่ยต้นพาวพาวหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนดูก่อนต้นอะไรไม่รู้ค่ะเหมือนต้นซากุระเพราะดูเปลือกแล้วเป็นซากุระจะไปดูบ้านนั้นนะคะที่เคยปลูกผักกาดตีนหมีแล้วมันจะมีมะระเยอะจะไปดูเพราะว่าจะเก็บใบมะระไปใส่แกงเห็ดโอ้ยเวียนหัวเวียนหัวเพราะเสื้อมันอกเป็นเสื้อกันหนาวตัวบางแต่ว่ามันเก็บความร้อนโอ้นึกออกแล้วจะไปดูบ้านผู้หญิงคนนั้นด้วยที่มีขันเป็นภาษาบ้านเฮาเอิ้นบักเพกเพกนี่มีน้องคนนึงจำได้น้องแจ๋วน่ะที่เคยอยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วกลับมาอยู่ไทยไปมาๆน้องก็ชอบดอกเทียนมากเลยพี่ที่เดินป่าด้วยกันก็ชอบเทียนโอ้แปลกมากนะทำไมไม่มีเห็นออฟเดอะวูดมาเกิดส่วนอันนี้เป็นอันนี้มันไม่สวยเป็นผักชีล้อมแบบด่างนะคะนี่มันไม่สวยกลิ่นเดียวกับผักชีล้อมเลยค่ะไม่เดินตรงนี้แล้วนะจะเดินไปฝั่งนี้ถึงจะมีแปลงผักหน้าบ้านเยอะโอ้ยเหนื่อยโอ้ยอันเมื่อกี้เนี่ยอยากเก็บจังเลยที่ลูกแดงๆค่ะเก็บไปเยอะๆแล้วก็โรยเกลือทางนี้ดีกว่าโรยเกลือน้ำตาลพริกป่นคลุกๆๆแล้วก็ซดค่ะอร่อยแต่ขี้เกียจเก็บโอ้โหบ้านนี้เก็บผักบุ้งไปหมดแล้วเก็บผักบุ้งไปหมดนั่นไงมีกิมจอยอีกแล้วฮะอยู่ข้างหน้าต่างแต่ว่าไม่ให้ดูกิมจอเนี่ยภาษาอังกฤษอะไรขึ้นต้นด้วยตัวคิวดูบวบบ้านนั้นยื่นเข้ามาบ้านนี้มันก็ต้องเป็นของบ้านนี้มันเป็นบวบจากตรงนี้นะคะโอ้ดูสิเขาไว้ทำพันธุ์ไว้เก็บเมล็ดเมื่อเดียวไม่มีแม้แต่ลูกเดียวนี่อีกแล้วกัวกัวค่ะปลูกกัวอีกแล้วเขาเรียกว่ากัวกัวนี่มันแปลว่าแตงแน่ๆเลยเนาะนั่นนะคะฟักมงหรือมะระหวานสมัยป้าเอ็มเป็นเด็กเขาที่มันมีพืชชนิดนี้ปลูกโหดูสิดูซาลารี่เขาอะซาลารี่จีนแล้วดูพริกโอ้โหนี่พริกขี้หนูสวนให้ดูพริกขี้หนูสวนเนี่ยลูกเล็กมาก